เดี๋ยวผมไปแอบเดินผ่านนะ20,000เนี่ยอะไรเนี่ยเริ่มที่20,000อันนี้นอนกลางถนนนะครับเมื่อกี้ครับด้านข้างก็ดีนะครับด้านข้างด้านหน้าเข้ามานั่งให้เต็มเลยนะงานวันนี้นะครับก็พอรู้ว่าท่านจะมากันทางคณะโรงเรียนก็ได้มีการปรึกษาหารือกันระหว่างผู้นำชุมชนทั้ง3 หมู่นะครับว่าเราก็ไม่เคยจัดงานต้อนรับใครสักทีคือยอมรับว่าท่านเป็นคณะแรกเลยครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนของเรานะครับทางเราก็ตื่นเต้นกันมากนะครับขณะผมเองพูดนี่ยังตื่นเต้นพูดไม่ค่อยออกเลยก็พอดีว่าได้รับความร่วมมือจากท่านผู้นำชุมชนทั้ง3 หมู่บ้านนะครับร่วมกันจัดงานครั้งนี้เกิดขึ้นทั้งวันนะครับมีอีกไหมวันหน้ามาอีกถ่ายได้อีกทั้งวันนะครับถ่ายรูปได้ก็ไม่ใช่ส่งไปนะครับปากน้ำโพก็ท่วมพิจิตรก็ท่วมนะฮะแขนบังอ่ะอะไรวะแขนบังอย่าบังนะครับเดี๋ยวพับไปแป๊บหนึ่งคุณชูเกียรติคุณอย่าเพิ่งลงเวทีนะคุณอย่าเพิ่งลงเวทีนะครับก็แต่งานก็ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับขายอะไรครับเนี่ยขายอะไรจาก FX ครับอ๋อนะครับถ้าใครสนใจนะครับตั้งอยู่ตรงไหนไม่ใช่ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงตลาดศรีนครครับอ๋อตลาดศรีนครทางโน้นไอ้ปั๊มบางจากตรงไหนวะแล้วมีอะไรมอบในซองมีแล้วเป็นศึกษาเป็นทุนการศึกษาครับอ๋อเป็นทุนการศึกษา3 โซน3 ซองปั๊มบางจากที่ไหนนะปั๊มบางจากของพระมาเป็นศึกษา 5,000 บาทครับอ๋อปั๊มน้ำมันบางจากที่กรกพระนะครับมอบทุนการศึกษา 5,000 บาทนะครับตบมือให้เกียรติด้วยครับขอบคุณครับเต็มแล้ววะจะมีอะไรอีกมีไหมไม่ได้ปล่อยเลยรวมเลยนะนครสวรรค์เหมือนกันนะครับนะครับแจก3 คนก็รับ3 ใบเนาะไม่เป็นไรนะด้านนู้นเป็นคนนี้พี่ลุงอยู่ร้องโอ้ไม่กล้าขึ้นนะครับหมดไหมเอาละชิ้นก็ได้เอ้ยเหมยเอาทีละชิ้นหรือหลุดมือเหมยเอาทีละชิ้นหรือทีละชิ้นเอายกไปรับอาหารแล้วรับประทานกันไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเลยนะครับที่มานะทุ
ทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงอะไรตักให้ด้วย ไอ้พันสร้างภาพนี่วะเนี่ย ตักเลยนะครับไหนที่ไม่เผ็ดก็ตักให้ลูกไม่หลากกินกันไปป้ายก็เอากลับไปด้วยนะครับถ้าไม่เอากลับไปด้วยเดี๋ยวจะเป็นหลังมาเย็บๆติดกันนะเอามาด้วยนะครับต่อด้วยใหญ่อ๋อนะครับพวงมาลัยนะพี่ๆที่เดินทางมาจากกรุงเทพดอกไม้นะนะครับทุกหมู่บ้านซึ่งทางโรงเรียนของเรามีเด็ก3 หมู่บ้านซึ่งมาเรียนที่โรงเรียนบ้านหลังแถวนี้นะครับผมก็ขอในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านคณะของชูเกียรติมานนท์นั้นเดินทางและกลับด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยและคุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับบดาแล้วก็น้องปิงนะก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพมั่งนครสวรรค์มั่งพิจิตรมั่งนะบางครั้งนั้นคำพูดต่างๆที่ผมพูดออกไปนะครับอาจจะไม่เพราะนะเพราะว่าผมเป็นคนอย่างนี้เองแต่มีความจริงใจนะครับก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะฮะเข้ามาเลยเข้ามาเลยหมดยังแถวกลางย่อหัวมั้งค่าเรียนไรสนุกดีมาสบายไปด้วยนะเยียนขึ้นเยอะจับวิกฤตเล่นนี่หรอ
คางพุ่งลงไปเลยตึงครับนี่ครับว่าไอ้ปุ๋ยแม่งคุยด้วยก็ไม่ยอมลุกไม่ยอมพูดเลยคิดว่าเป็นหนักช็อกอยู่ฝนก็ตกทางก็ลื่นเยี่ยมงานนี้มีขับ60ครับทางตรงถ้าลงเขาขับแค่5พอมาแล้วมีใครใส่แล้วเว้ยจะทำครับนี่นะเทปม้ามันเทปม้าเลยเป็นร้านนี้